สวัสดีครับท่านผู้ชมตลอดสงครามกว่า 4 ปีที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับการโจมตีขนาดใหญ่ของรัสเซียแบบผสมผสานนี่แหละครับที่จะมักมีการใช้งานทั้งโดรนและขีปนาวุธในการโจมตีร่วมกัน1มีขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่ปูตินโฆษณาไว้สดิบดีก่อนสงครามมันจะเริ่มต้นว่าเป็นขีปนาวุธที่ไม่มีนะครับระบบสกัดกั้นใดที่จะสามารถสกัดกั้นมันได้การโจมตีร่วมเกือบทุกครั้งนี่นะครับมันจึงต้องมีขีปนาวุธชนิดนี้เข้าร่วมในการโจมตีนั่นก็คือขีปนาวุธคินซาน KH472M ท่านผู้ชมครับซึ่งถือว่าเป็นขีปนาวุธ Iskander M นี่แหละครับที่มันพัฒนาให้สามารถไปติดตั้งบนเครื่องบินมิก31ได้เพื่อให้ความเร็วของมิก31นี่แหละครับเร่งความเร็วของขีปนาวุธ Iskander M ที่ถูกดัดแปลงนี่นะครับทำให้มันมีความเร็วเพิ่มมากขึ้นแต่กลับกลายเป็นว่าอาจจะด้วยความเร็วที่มันมากขึ้นนะครับรวมถึงเทคโนโลยีที่มันอาจจะล้ำสมัยหน่อยช้าลงหน่อยนี่แหละครับมันทำให้ลดประสิทธิภาพของการทำงานต่ำลงกลายเป็นว่าขีปนาวุธเดิมนี่แหละครับก่อนการปรับปรุงมันมีประสิทธิภาพเดียวกว่านะครับเพราะว่าคินซานมันถูกสกัดกั้นได้ง่ายด้วยเพราะว่ามิก31นี่แหละครับที่มันขึ้นบินนี่แหละครับสัญญาณการเตือนภัยมันจะดังทันทีซึ่งมันก็เกิดขึ้นพร้อมๆกับการใช้งานขีปนาวุธล่อนที่มีการขึ้นบินของเครื่องบินทางยุทธศาสตร์เช่นกันขีปนาวุธล่อนมันก็มีรายงานนะครับว่ามันสกัดกั้นได้ง่ายเนื่องจากระยะเวลาในการขึ้นบินของเครื่องบินการตรวจจับได้ง่ายการสกัดกั้นมันจึงสามารถสกัดกั้นด้วยง่ายซึ่งก็เกิดขึ้นได้จากขีปนาวุธนะครับรวมถึงเครื่องบินติดปลายปีกอาวุธปลายปีกของเครื่องบินก็สามารถสกัดกั้นขีปนาวุธล่อนได้ขีปนาวุธคินซานก็เช่นกันท่านผู้ชมครับจากการที่มันต้องติดกับเครื่องบินมิก31การขึ้นบินมันตรวจจับได้ง่ายการสกัดกั้นมันจึงทำได้ง่ายเช่นกันและสิ่งสำคัญท่านผู้ชมครับตลอด2ปีหลังนี่แหละครับเส้นทางการผลิตคินซานของรัสเซียมันค่อยๆเพิ่มขึ้นจาก40นะครับขีปนาวุธในปี 2024 เป็น 140 ขีปนาวุธในปี 2025 จากนั้นมันก็หยุดชะงักลงท่านผู้ชมครับรองหัวหน้าฝ่ายข่าวกรองกลาโหมของยูเครนกล่าวว่าเคมลินนี่เลยครับหยุดการผลิตเดือนเมษายนเพราะว่าขีปนาวุธชนิดนี้ท่านผู้ชมครับมันพลาดเป้าหมายและถูกสกัดกั้นได้ง่ายด้วยสงครามอิเล็กทรอนิกส์นี่แหละครับมันกลายเป็นเหตุผลสำคัญอาวุธประเภทนี้จำเป็นจะต้องนะครับมีระยะความแม่นยำนะครับ 5-7 เมตรจากเป้าหมายคินซานปรากฏว่าทำได้ไม่ดีท่านผู้ชมมันห่างจากเป้าหมายถึง30 เมตรหรือมากกว่านั้นการถูกรบกวนจากสงครามอิเล็กทรอนิกส์มันก็กลายเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันทำให้มันพลาดเป้าหมายไปไกลปูตินเปิดตัวคินซานในปี 2018 ในฐานะสิ่งที่หยุดไม่ได้และไม่มีใครต้องหยุดมันเช่นกันมันหยุดตัวของมันเองจากประสิทธิภาพจนรัสเซียต้องเข็นขีปนาวุธเซอร์คอนขึ้นมาทดแทนท่านผู้ชมครับสำหรับการโจมตีขนาดใหญ่เมื่อเช้าวันนี้เช่นกันท่านผู้ชมครับไม่มีขีปนาวุธคินซานร่วมขบวนสำหรับการโจมตีอีกครั้งในเหตุการณ์เมื่อเช้านี้20 สิงหาคมถ้านับเรื่องของการใช้ขีปนาวุธท่านผู้ชมครับมีการใช้งานขีปนาวุธทั้งหมด75ลูกถือว่าเป็นการโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดของปี 2026 ที่มีการใช้งานเรื่องของขีปนาวุธนะครับจำนวนปริมาณที่มากนะครับมีการใช้งานขีปนาวุธล่อน KH101 38 ลูกเซอร์คอน13 ลูกคาลิบ8 ลูก Iskander M อีก8 ลูกนะครับ KH59696 ลูกนะครับมีการใช้ขีปนาวุธ KN23 ของเกาหลี2 ลูกรวมๆแล้วเมื่อเช้ามีการใช้ขีปนาวุธประมาณถึง75 ลูกท่านผู้ชมครับขณะเดียวกันมีการขึ้นบินของตู 95MS ถึง 6 ลำตู 160 อีก 2 ลำซึ่งก็เป็นพาหนะสำคัญในการขึ้นบินใช้งานขีปนาวุธล่อน KH101 สำหรับการสกัดกั้นยูเครนยังทำได้ดีสำหรับขีปนาวุธล่อนท่านผู้ชมครับ
52 ลูกนี่แหละครับของ KH-101 KH-5969 รวมถึงเคคาลิบนี่แหละครับมันสกัดกั้นได้ 41 ลูกแต่ถ้าเป็น Iskander M เป็นเซอร์คอนเป็น KN-23 นี่แหละครับมันสกัดกั้นไม่ได้แม้จะมีรายงานการใช้แพทริอัต2 ลูกในการสกัดกั้นแต่ก็ไม่สามารถสกัดกั้นได้เช่นกันนั่นหมายความว่าขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงประเภทนี้ที่ยิงจากพื้นในระยะใกล้ๆนี่เลยครับ Iskander M เซอร์คอน KN-23 ด้วยระยะเวลาการอยู่ในอากาศมันเร็วมากเลยครับไม่กี่10 วินาทีเพราะนั้นการสกัดกั้นมันจึงทำไม่ค่อยได้นอกจากว่า Patriot PAC-3 นี่เลยครับพอจะเอาอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่ได้รับประกัน 100% ตลอด7 ชั่วโมงของการโจมตีกรุงเคียฟและ4 เมืองรอบๆนี่แหละครับมันทำให้มีผู้เสียชีวิตขั้นต่ำ13 รายบาดเจ็บ33 คนโรงพยาบาลบ้านเรือนนะครับและก็นะครับตึกอาคารบ้านช่องได้รับความเสียหายอย่างหนักซึ่งดูเหมือนกิจกรรมโรงงานทหารนี่แหละครับมันอาจจะได้รับความเสียหายด้วยเช่นกันและสำหรับการโจมตีตอบโต้ด้วยโดรนของยูเครนซึ่งก็เกิดขึ้นเป็นประจำทุกวันสำหรับเช้าวันนี้ท่านผู้ชมครับมันมีรายงานโดรนยูเครนนี่แหละครับมันทำให้เช้าวันที่20 สิงหาคมนี่แหละครับเป็นอีกวันในอุตสาหกรรมน้ำมันของรัสเซียที่มันเริ่มต้นด้วยสิ่งอื่นนอกเหนือจากกาแฟการระเบิดในตาตาสถานนะครับในคัสโดดาและทัมบอฟนี่แหละครับมันเกิดขึ้นจากโดรนจากการโจมตีโดรนของยูเครนการโจมตีด้วยโดรนนี่แหละครับมันไปโจมตีโรงกลั่นน้ำมันทาเนโกนะครับที่นิสเนคัมรัฐตาตาสถานนะครับซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในโรงกลั่นน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดของรัสเซียมีกำลังการกลั่นที่ถูกออกแบบไว้16 ล้านตันของน้ำมันดิบต่อปีและที่ท่าเรือนะครับทามันเนฟเทคนะครับในครัสโดดาของรัสเซียก็ถูกโจมตีด้วยโดรนเช่นกันมีรายงานเกิดเพลิงไหม้ในท่าเรือน้ำมันแห่งนี้อีกครั้งสำหรับความเสียหายของโรงกลั่นน้ำมันที่ทาเนโกและรวมถึงท่าเรือส่งออกน้ำมันที่คัสโดดาริมฝั่งทะเลดำนี่แหละครับในเรื่องของรายละเอียดความเสียหายยังไม่สามารถระบุความเสียหายได้แต่ท่านผู้ชมครับมันมีรายงานความเสียหายที่เกิดขึ้นตั้งแต่การโจมตีด้วยโดรนของยูเครนเมื่อวันที่12 สิงหาคมท่านผู้ชมครับเหตุการณ์วันนั้นมีรายงานการโจมตีท่าเรือฐานทัพเรือสำคัญโนโวลอดซิดรวมถึงท่าเรือน้ำมันในบริเวณพื้นที่เดียวกันกับการโจมตีเมื่อเช้านี้นี่แหละครับท่านผู้ชมครับในบริเวณท่าเรือโนโวลอดซิดวันนั้นนะครับท่านผู้ชมครับเหตุการณ์วันที่12มันสร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อกองเรือทะเลดำหลังจากที่ผ่านการนะครับตรวจสอบและวิเคราะห์ผลการโจมตีตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับการโจมตีในครั้งนั้นล่าสุดมันมีรายงานผลการรายงานการความเสียหายออกมาแล้วนะครับมันมีรายงานว่าเรือฟิกเกตชั้นแอดมิรอนกิโกโลวิชนี่แหละครับซึ่งมีค่ามากที่สุด2 ลำมันถูกระบุนะครับว่าได้รับความเสียหายอย่างหนักต้องออกจากสนามรบนี่แหละครับอย่างน้อยเป็นเวลา1 ปีเพื่อเข้าอู่ซ่อมขนาดใหญ่ซึ่งการโจมตีวันนั้นมันทำให้เรือฟิกเกตโปรเจกต์ 11356R แอดมิรอนเอสเซนนี่เลยครับหมายเลขตัวเรือนะครับ490รวมถึงเรือธงของกองเรือทะเลดำแอดมิรอนมาคาลอฟนี่แหละครับซึ่งขึ้นมาแทนเรือมอสควาที่ถูกจมลงตั้งแต่ช่วงต้นสงครามปี 2022 ระบุตัวเครื่อง499นี่แหละครับมันถูกระบุนะครับว่าได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงจากขีปนาวุธล่องหนขนาดกระทัดรัดนี่แหละครับรวมถึงโดรนกามิกาเซ่ของยูเครนโดยเรือแอดมิรอนเอสเซนนี่แหละครับมันถูกโจมตีที่ส่วนหัวมันทำให้ส่วนหัวเนี่ยครับเกิดบิดเบี้ยวดาดฟ้าถูกทำลายตัวยิง UKSK 3H14 แบบ 8 ช่องนี่แหละครับสำหรับใช้บรรจุขีปนาวุธล่อนคาลิบนี่แหละครับมันได้รับความเสียหายรวมถึงระบบจัดการเรดาร์ตรวจการอุปกรณ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์และการสื่อสารดาวเทียมนี่แหละครับมันทำให้ไม่สามารถใช้งานได้ขณะที่เรือธงนะครับแอดมิรอนมาคาลอฟนี่แหละครับมันถูกโจมตีบริเวณส่วนยิงแนวตั้งเช่นกันนะครับมันถูกระบุนะครับว่าเกิดการระเบิดภายในช่องนะครับ
ช่องที่บรรจุลูกจรวดคาลิบนี่เลยครับมันทำให้เกิดเพลิงไหม้ในช่องยิง UKSK ในขณะที่สถานปัตกรรมในเรื่องของการจัดการรบเรดาร์สงครามอิเล็กทรอนิกส์และการสื่อสารมันก็ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงคล้ายๆกันกับ Admiral Accent นี่แหละครับมันทำให้ทั้งสองลำตอนนี้ถูกระบุนะครับว่าต้องมีการซ่อมแซมอย่างหนักในอู่ต่อเรือเท่านั้นนะครับไม่นับความเสียหายอื่นๆท่านผู้ชมครับหากเรือฟริเกตทั้งสองลำนะครับยังคงไม่สามารถใช้งานเป็นเวลา1 ปีหรือว่านานมากกว่านั้นท่านผู้ชมครับมันส่งผลกระทบทันทีต่อกองเรือทะเลดำของรัสเซียซึ่งปัจจุบันมันก็มีน้อยเต็มทนอยู่แล้วท่านผู้ชมครับมันทำให้เรือรบผิวน้ำนี่แหละครับที่สามารถใช้ขีปนาวุธล่อนคาลิบได้2 ลำนี่แหละครับมันต้องออกจากสนามรบซึ่งเหตุการณ์เมื่อเช้าปรากฏว่ามันไปใช้เรือบูยานเอ็มในการใช้ขีปนาวุธล่อนคาลิบในการโจมตีแทนเหตุการณ์ในวันนั้นมันส่งผลชัดเจนท่านผู้ชมครับภายในท่าเรือโนโวโรซิสนี่เลยครับมันไม่ใช่สถานที่ปลอดภัยของกองเรือทะเลดำอีกแล้วหลังจากที่มันต้องละเหตุละเหเล่ล่อนมาจากท่าเรือสำคัญเซวัตเชอร์โพลริมฝั่งด้านตะวันตกของไครเมียซึ่งมันก็ถูกรบกวนถูกโจมตีจากขีปนาวุธลองเนปจูนรวมถึงโดรนมากูล่านี่แหละครับมันได้รับความเสียหายอย่างหนักตั้งแต่ช่วงต้นของสงครามท่าเรือเซวัตเชอร์โพลจึงอยู่ไม่ได้มันพังจนไม่สามารถนะครับนำเรือไปอาศัยหรือว่านะครับจอดได้เนี่ยเลยครับต้องเคลื่อนย้ายมาโนโวโรซิสและตอนนี้โนโวโรซิสมันก็ไม่ปลอดภัยเช่นกันท่านผู้ชมครับแม้ว่าการโจมตีของรัสเซียเมื่อเช้าตรู่วันนี้20 สิงหาคมจะประสบความสำเร็จสร้างความเสียหายต่อยูเครนแต่ก็ไม่ได้ทำให้โครงสร้างการโจมตีด้วยโดรนของยูเครนเสียไปท่านผู้ชมครับซึ่งมันก็จะตรงกันข้ามกับรัสเซียการโจมตีโรงกลั่นนะครับมันทำให้ก่อวิกฤตน้ำมันการโจมตีเรือรบมันทำให้ศักยภาพการใช้งานขีปนาวุธลดลงนะครับการโจมตีทุกวันถ้าโรงกลั่นทั้งโรงกลั่นคลังน้ำมันโรงงานผลิตอาวุธนี่เลยครับทุกอย่างมันล้วนบั่นทอนศักยภาพการรบของรัสเซียขณะที่โดรนของยูเครนนี่แหละครับกับเพิ่มปริมาณการโจมตีมากขึ้นทุกวันการพัฒนาเพิ่มขึ้นจนตอนนี้ท่านผู้ชมครับยูเครนกำลังจะโจมตีรัสเซียด้วยขีปนาวุธล่อนขีปนาวุธบอลลิสติกมิสไซล์ตัวใหม่ล่าสุด FP9 นี่เลยครับความเร็ว 6.4 มัคนะครับซึ่งถ้าเผื่อการโจมตีเกิดขึ้นนี่แหละครับมันอาจจะเปลี่ยนแปลงสงครามรัสเซียยูเครนซึ่งดูเหมือนการทดสอบการใช้งานขีปนาวุธบอลลิสติกมิสไซล์มันกำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นี่แหละครับมันอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญหลังจากที่ก่อนหน้านี้ฟามิงโกไปโจมตีโรงงานอวกาศสำเร็จนะครับมันทำให้ศักยภาพการส่งดาวเทียมนะครับของรัสเซียตอนนี้มันต้องสิ้นสุดลงหาโรงงานประกอบไม่ได้สถานการณ์ต่อจากนี้ไปท่านผู้ชมครับความสามารถของโดรนและขีปนาวุธของยูเครนกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นนี่เลยครับซึ่งตรงกันข้ามกับรัสเซียการใช้งานขีปนาวุธบอลลิสติกมิสไซล์ FP9 ที่กำลังจะเกิดขึ้นมันอาจเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจการทำสงครามการโจมตีก็เป็นไปได้แม้ว่ายูเครนจะขาดลูกจรวดป้องกันแพทริออตแต่ในเรื่องของการพัฒนาการโจมตีแนวหลังของรัสเซียมันก็พัฒนาไม่หยุดเช่นกันร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ